ก็สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกับหญิงในเกม Minecraft นะคะก็หญิงรู้แล้วนะคะว่าทำไมมันอืดก็มาลองดูเลยค่ะว่าทำไมมันอืดเราต้องติดสวิตช์ตรงนี้นะคะหญิงก็งงอยู่ตั้งนานโอ้ตกติดสวิตช์ตรงไหนที่ยังไม่ได้ติดอีกติดได้หมดแล้วมันจะเร็วขึ้นโอเคแล้วก็ขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้นะเป็นไงเร็วขึ้นแล้วไวกว่าเดิมอีกนะเป็นไงบ้างคะก็แก้กันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะทำให้มันเร็วกว่านี้นะคะก็คือติดอันนี้หมดเลยนี่นะคะโอเค
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะหญิงไม่ได้พูดนานเลยโอเคอุ๊ยจะตกเนี่ยโอเคนะคะเดี๋ยวก็ต้องเสร็จแล้วตอนนี้มืดแล้วนะคะหญิงก็จะรีบทำเอาดินถุงนะดีดีเดี๋ยวมันทำไม่ได้มันต้องต่อเลสโตหรือเปล่าอ๋อได้แล้วแสดงว่ามันไม่ใช่อันนี้มันเป็นอันนี้ถ้าบางทีทำสวิตช์ไม่เป็นเฮ้ยเดี๋ยวนะหรือต้องใช้อันนี้อะไรเอานี้นี้ก่อนได้ได้แล้วนะคะโอ้
เดินทางบนอากาศนี่ก็ดีเหมือนกันนะโอเคค่ะนั้นหญิงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอลาก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย